ถ้าเปรียบเทียบชีวิตคือการเดินทางชีวิตของผมก็คือการพุ่งทะยานไปข้างหน้าชีวิตผมกำลังไปได้ดีทุกอย่างก็กลับตลปัดหลังจากเจอไอ้นี่สวัสดีครับโตโต้เซอร์วิสรับใช้ด้วยชีวิตยินดีให้บริการครับครับผมมหาเครื่องบินก็ตรงตัวครับผมก็คือเป็นอาชีพ2อาชีพที่มีความแบบต่างกันชัดเจนอย่างเงี้ยครับผมก็ของโตโต้เนี่ยก็จะเป็นกู้ภัยครับกู้ภัยแล้วก็ตัวคณิตเนี่ยเป็นสจ๊วตจริงๆก็เหมือนกับเขาก็เอามันมีสำนวนอยู่ก็คืออะไรนะมาเครื่องบินดอกฟ้ามาว่าอะไรเทือกๆนี้อะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบความรักของต่างเลเวลกันอะไรมาเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของฐานะแล้ววันนี้ก็เป็นในเรื่องของอาชีพด้วยที่แบบก็คือไปอยู่บนฟ้าเลยจริงๆก็คือไปอยู่แบบบนเครื่องบินก็คือเป็นสจ๊วตแล้วก็ส่วนนี้คือเป็นกู้ภัยที่แบบขับรถอยู่ข้างล่างด้วยครับก็เลยมีความแบบคอนทราสต์เป็นการเปรียบเทียบกันอะไรใช่ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเรื่องว่าหมาเห่าเครื่องบินครับ A Dog and a Plane ครับนี่เดินไม่เคยดูทางเลยเหรอเป็นคุณยายไฮสปีดได้ไงเอากันเลยปะล่ะวิถีคนป่าเถื่อนไปแล้วพี่ปวดขี้แหมหอยไว้ทรงเอแน่เลยอ่ะคงเป็นสจ๊วตต้องหุ้นแน่เลยว่ะแต่ยืมไม่ใส่ก่อนได้ปะยืมไปปลอมตัวแป๊บเดียวไม่ได้เว้ยสองอาชีพนี้มันดูควรจะเหมือนว่ามันไม่น่าจะมารู้จักหรือมาอะไรกันน่าจะมันไม่ควรจะแบบได้มาเจอกันหรือว่าอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันมีคอนฟ lict อยู่ที่ว่าก็คือ2ตัวละครนี้เนี่ยดันไปมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้แบบรักใช่มีอุบิเหตุเกิดขึ้นก็เลยทำให้2คนนี้ต้องมารู้จักกันแล้วก็ทีนี้ก็เหมือนแบบต้องมีการทำงานชดใช้หนี้กันเราดันไปทำเรื่องที่ต้องชดใช้หนี้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะเราจริงๆอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่มีปัญญาชดใช้ด้วยเงินเราก็เลยจะชดใช้เป็นการทำงานชดใช้แล้วงานที่เขาให้ชดใช้ทำเนี่ยก็คืองานของการสืบเรื่องชู้เพราะเขาคิดว่าแฟนตัวเองมีชู้อยู่อะไรเงี้ยก็มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคอนฟ lict แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มัน develop กันขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกมิจฉาชีพมันเนี่ยเอาเสื้อผ้าแบรนด์เนมผมเนี่ยไปใส่จนเสียหายหมดแล้วครับทำงานใช้ปะล่ะถ้าไม่มีเงินก็ไปเข้าคุกอีกหน้าโอ้กันส้มคือด้วยแรกๆอ่ะคือวิธีการเจอกันตอนแรกคือมันเป็นอุบัติเหตุซึ่งแบบพออุบัติเหตุปุ๊บเราก็พยายามคุยดีๆแต่ว่าเขาเป็นแบบพื้นฐานจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะแบบกระโชกโฮกห้าเฮาเปงก็เลยทำให้กับการ first impression มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งก็เราก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบหน้าคนนี้เลยว่ะแล้วก็ส่วนคนนี้เขาก็แบบเป็นฟิลเนี่ยก็คือมากวนๆเราเรื่อยๆก็เลยการเจอกันแต่ละครั้งก็จะเป็นเหมือนแบบการสู้การเถียงกันมากกว่าในช่วงแรกๆครับแต่ด้วยความที่มันยังมีเรื่องที่ยังต้องเจอกันอยู่นะยังต้องมีหนี้ที่ต้องใช้กันยังต้องทำงานให้กันมันก็เลยต้องเจอกันบ่อยแต่ด้วยความที่นิสัยมันต่างกันมากหลายๆอย่างมันไม่ตรงกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีการแบบกัดกันบ้างเถียงกันบ้างอะไรเงี้ยครับสวัสดีครับโตโต้เซอร์วิสรับใช้ด้วยชีวิตยินดีให้บริการครับไอ้หนุ่มกู้ภัยที่เข้ามาทำให้ชีวิตผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทำไมอะคุณเป็น B2B ไง Body to Body ครับผมรับบทเป็นโตโต้นะครับเป็นกู้ภัยหนุ่มนะครับกู้ภัยผู้ชนะครับผมชื่อสังกัดกู้ภัยผู้ชนะก็เป็นคนจริงใจคิดอะไรก็พูดเป็นคนสนุกเป็นคนล่าเริงรักพวกพ้องแล้วก็รักครอบครัวมากซึ่งครอบครัวคือมีแต่น้องสาวใช่ก็คือทำงานหาเลี้ยงน้องอ่ะก็เพราะแบบพ่อเสียแม่ทิ้งไปอะไรเงี้ยก็อยู่กับน้อง2คนเราก็เหมือนเป็นเสาหลักครอบครัวเพราะฉะนั้นเราก็จะในความสนุกความตลกมันอาจจะไม่ตลกบ้างก็ในความสนุกความแบบเป็นคนอย่างนั้นมันแบกรับหน้าที่หลายๆอย่างเอาไว้ว่าเราต้องดูแลน้องให้ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะมีพาร์ทของความจริงจังที่เป็นพี่ชายด้วยแล้วก็พาร์ทของกับพนิชก็จะเป็นอีกพาร์ทนึงครับความยากของเรื่องนี้คือเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเปิดหลายๆกองพร้อมกันแล้วเราต้องสวิตช์คาแรคเตอร์ให้ได้คือเรื่องสการ์เล็ตเนี่ยเราก็จะต้องเล่นเป็นแบบว่าเป็นองค์ชายเป็นแบบว่าเป็นเจ้าชายที่มีความแบบเคร่งขรึมดูแบบเป็นเจ้าชายเฟียสนิดนึงในขณะที่เรื่องนี้เนี่ยเราต้องเป็นแบบคือมันความแตกต่างของ2อันที่เตะพร้อมกันคืออันนึงคือต้องมีม่านมากๆเนี่ยที่อันนึงคือแบบคือพี่โจเขาอยากได้คนที่แบบกระเลิกกระลังนิดนึงแบบพูดอะไรก็พูดทำอะไรก็ทำคิดอะไรอย่างเงี้ยนี่คือติดการพูดช่องเสียงเนี่ยมาจากโตโต้เนี่ยแบบไม่ต้องไปคิดมากแบบมันไม่ต้องมีฟิลเตอร์เลยหมายถึงว่าซึ่งจริงเราเป็นคนมีฟิลเตอร์มากเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เลยยากมากสำหรับเราอะไรเงี้ยใช่เราก็เอาพุ่งตรงนะเวลาทำการบ้านมันอาจจะน้อยแต่ว่าอันนี้ขอสารภาพตรงๆว่าทุกเช้าที่เตจะต้องทำคือหมายถึงว่าถึงเราจะน้อยมากตอนนั่งรถไป30นาทีก่อนนะเตจะเปิดดูอะไรหรือวะเปิดดูมาร์ค พาคินพูดจริงไม่ได้โกหกไม่งั้นเราเหมือนพออีกขั้วนึงที่เราเหมือนสมมติเราตื่นมาจากสการ์เล็ตอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบยังติดการพูดกันอะไรแบบนั้นอยู่ก็ต้องมาเติมมาร์ค พาคินหน่อย เติมมาร์ค พาคิน นี่แหละคือการทำการบ้านของเราประมาณนี้แหละก็คือนั่งรถไปตอนเช้าเนี่ยง่วงก็ดู TikTok ก็มีหลายเคสที่มีพี่กู้ภัยเขามาสอนเองเลยอะไรเงี้ยมา
เพราะว่ามันก็ต้องมีความ accurate ของสถานการณ์ที่จะทำไงว่าบางสถานการณ์มันเล่นด้วยความรู้สึกเซนส์ตัวเองไม่ได้ขนาดนั้นมันต้องมีความถูกต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ย หนอนได้ฟัดเลยหนอนนี่ลืมเลยช้อนใช้ให้ฟัดเลยช้อนยังไงนะช้อนนี่ช้อนพี่ชิรัก กู้ภัยที่มีความแบบเฮลหน่อยมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรมีความแบบร็อกความแบบกังหน่อยเขาเรียกแบบเหมือนแบบลุยอะไรสายลุยติดดินหน่อยอะไรเงี้ยครับทำพฤติกรรมอะไรที่แบบมันแบบเฮ้ยคุณเฮ้ยอะไรเงี้ยคือมันจะแบบมีความแบบเฟี้ยวหน่อยอะไรอย่างงี้ครับจริงๆเตเขาจะมีมุมนี้อยู่ถ้าเกิดเขาแบบเหมือนแบบไม่ได้มีความแบบมาคอนโทรลตัวเองอะไรเงี้ยหมายว่าจริงๆทุกคนมันมีแหละแต่ว่าด้วยความที่แบบเราอยู่ในบริบทสังคมหรืออยู่ในที่แบบมีความแบบกรอบของสังคมอะไรเงี้ยทำให้เราอาจจะแบบไม่ได้ปลดปล่อยด้านนี้ออกมาในด้านที่แบบว่าอยากจะแบบด่าคนอ่ะอยากจะพูดคำหยาบอ่ะอยากจะแบบปล่อยตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่าเขาเรียกว่าบริบทสังคมหรือว่าอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบอยู่ในกรอบไว้ทำให้เราแบบไม่ได้แบบปล่อยตัวอะไรมากขนาดนั้นก็เตจริงๆอยู่ในสังคมก็เตก็จะแบบไม่ได้ปล่อยตัวมากขนาดนั้นก็อาจจะแบบไม่ได้แบบคุ้นชินกับคาแรคเตอร์นี้เท่าไหร่ครับพี่โตโต้ครับในเรื่องก็จริงๆจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนั่นแหละแล้วก็จะคอยเป็นคนนำพาน้องๆทุกคนน่ะไปทำภารกิจต่างๆหรือว่าเวลาที่โตโต้มีปัญหาแล้วก็จะกลับมาคุยกับน้องๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ทุกคนรักเพราะว่าเหมือนพี่โต้ก็เป็นจุดศูนย์กลางของกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็รักพี่โต้มากเป็นห่วงพี่โต้อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่โต้ก็จะมีความตลกอยู่เหมือนเขาก็จะมีความแบบว่าเหมือนซื่อๆนิดๆอะไรเงี้ยสำหรับคุณโต้บางทีก็เบียร์กับพี่อาคีก็จะคอยแบบว่าแกล้งแกครับผมว่าพี่เตกับบทเนี้ยค่อนข้างสำหรับผมนะผมคิดว่าพี่เตน่าจะรู้สึกว่าอาจจะไกลตัวอะไรเงี้ยเพราะจริงๆพี่เตทุกคนเห็นก็อาจจะเป็นคนตลกปกฮาอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องเนี้ยมันจะเป็นมีความนักเลงมันมีความแบดอะไรเงี้ยซึ่งพี่เตอาจจะไม่ได้ไปแตะตรงนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็อาจจะต้องคอยช่วยเขาเพราะเราเป็นผู้ชายแบดอยู่แล้วด้วยความที่พอรู้จักพี่เตในชีวิตจริงเนี่ยแล้วก็มาเห็นเขาในซีรีส์เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบพี่เตต้องเรียนรู้อะไรจากพี่ม่อนมาค่อนข้างเยอะแล้วก็บางซีนเนี่ยพี่ม่อนไกด์พี่เตไปในทางที่ดีแล้วทำให้หมู่มวลของซีนนี้ออกมาได้ดีมากเลยครับพี่เตก็จะเป็นคาแรคเตอร์ของกู้ภัยที่จริงๆจะต้องมีความเป็นเจ้าพ่อมาเฟียซึ่งเขาจะมีทริคของเขาอยู่ก็คือเวลายืนเขาจะไม่ยืนตรงเวลาเขาเข้าบทเขาจะชอบยืนเอี้ยวข้างอย่างนี้เนี่ยอันนี้คือภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกก็จะยืนเอี้ยวข้างหนึ่งแล้วก็เขาจะมีขาของเขาที่เขาจะคอยแบบเวลาเข้าซีนเวลาเขาจะเล่นเป็นแบบว่าดูแบบโหดๆเขาจะเตะขาขึ้นมาอย่างนี้ซึ่งไม่รู้ว่าทำไปทำไมอันนี้คือสิ่งที่เราแกล้งเขาในกองว่าแล้วทำไมพี่ต้องเตะขาขึ้นมันเป็นไปเองอะอะไรอย่างเงี้ยการสักในเรื่องนี้มันก็เหมือนแปะทัตทูที่ตอนเด็กเราแปะกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยแบบทำให้มันอยู่ทนทำให้มันอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยมันโดนเสื้อผ้ามันก็โดนขูดออกต้องมานั่งเติมอะไรเงี้ยก็มีอุปสรรคในเป็นรอยสักประมาณนึงเลยซึ่งทำให้เวลามันล่าช้าเยอะเพราะว่ารอยสักเพราะว่ามันก็ต้องทำออกมาให้ดูเหมือนที่สุดอะไรเงี้ยครับใช่บางทีสีหลุดสีลอกนิดนึงก็ต้องมานั่งเติมหรือบางทีก็ต้องมานั่งลบใหม่ทำใหม่อะไรเงี้ยครับใช่คุณหยุดผมเนี่ยอยากให้คุณช่วยตามสืบชู้แฟนผมถ้าผมช่วยคุณเรื่องนี้นี่ขาดกันเลยปะก็อย่าเก่งเลยเห่ากันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าผมเนี่ยไม่ได้เก่งแค่ปาก ครับก็เรื่องนี้นะครับผมนิวรับบทเป็นคณิตครับผมก็เป็นสจวตครับผมคณิตเนี่ยเป็นสจวตที่แบบมีความแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบสจวตตัวท็อปครับผมถ้าเกิดอยู่ในวงการสจวตคือเป็นสจวตตัวท็อปแล้วก็แบบสจวตด้วยกันอะไรอย่างนี้หรือแบบแอร์อะไรอย่างนี้ชอบครับผมเป็นตัวท็อปเพอร์เฟกต์ใช่ครับแล้วก็นิสัยเขาก็จะเป็นคนที่แบบทำอะไรก็จะค่อนข้างที่จะแบบทำให้มันแบบเป๊ะให้มันเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็มีความแบบอัธยาศัยดีเพราะว่าต้องดูแลผู้โดยสารครับแต่ว่าจริงๆคือในเรื่องจะมีคอนฟลิกต์ว่าตัวละครเนี่ยมีคุณพ่อที่เป็นแบบคนที่แบบค่อนข้างจะแบบสตริกแล้วก็แบบเหมือนต้องดูดีต้องเท่ต้องอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคอนฟลิกต์ที่ทำให้แบบคณิตเนี่ยเป็นคนที่แบบเวลาจะทำอะไรก็เลยต้องแบบทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้มันดีทุกอย่างเพราะว่าไม่งั้นแบบจะโดนกดดันมาจากพ่ออีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยจริงความยากก็นี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของการแบบบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยเพราะสจวตก็จะมีความแบบมีมาดของเขาอ่ะมีมาดมีความแบบมีหลังตรงหรืออะไรเงี้ยคือนี่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากชอบอะไรในตัวคณิตเนี่ยผมว่าผมชอบความแบบความเป็นสจวตแล้วมีความเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบรู้สึกว่าแบบชีวิตมันเป็นดูเป็นระเบียบเป็นระบบอะไรเงี้ยครับคณิตเนี่ยก็เป็นสจวตคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในนอร์มในกรอบด้วยความที่ครอบครัวเขาอยากให้เขาแบบเหมือนแบบเขาต้องสู้กับกรอบสังคมอะไรมากมายอ่ะทำให้เขาก็จะมีการใช้ชีวิตอยู่ในกรอบของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนติดแกรมประมาณนึงอะไรเงี้ยแล้วก็
เขามีแฟนเป็นกัปตันอยู่แล้วแล้วก็เนี่ยใช้ชีวิตเหมือนแบบก็ตามสแตนดาร์ดของสจ๊วตตัวท็อปอ่ะกินหรูอยู่ดีมีแฟนเป็นหน้าเป็นตาเป็นกัปตันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีชีวิตแบบ upper level ไม่เหมือนเราใช่จริงๆนิวก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าลุคภายนอกอ่ะดูเป็นสจ๊วตได้ง่ายมากเพราะว่าแบบเหมือนแบบฟิกเกอร์เขาหน้าทรงเขาแบบทุกอย่างอ่ะมันดูเป็นสจ๊วตได้เพราะฉะนั้นแบบยิ่งพอใส่ชุดมันก็ดูคืออะไรเงี้ยใช่เจอพี่คณิตในซีนเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวดูดีตลอดเวลาแบบว่าไม่ใส่ชุดพี่สจ๊วตหล่อๆก็จะแบบว่าแต่งตัวทักอินดูเท่ๆอะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นฟีลแบบว่าลูกคุณหนูอะไรเงี้ยเป็นฟีลแบบเครื่องบินเรามันเป็นหมากวัดประมาณนั้นครับผมแต่ว่าจริงๆเราก็จะไม่ค่อยได้วนไปเจอทางฝั่งนู้นเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่เราก็จะทำภารกิจอยู่แต่กับฝั่งมูลนิธิอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเจอก็สนุกตลอดแล้วก็จะเห็นว่าลุคเขานี่คือออร่าคือกระตะโกนออกมาตลอดคือผมสนิทกับพี่นิวอยู่แล้วด้วยความที่เคยเล่นซีรีส์เรื่องแรกของผมเองที่เล่นบอทเทอร์บอยด้วยกันอะไรเงี้ยเลยน่าจะง่ายกว่าคนอื่นๆเยอะเพราะว่าด้วยความแบบเราเข้าใจลักษณะนิสัยเขาหรือว่าเราเข้าใจในตัวตนเขาอะไรเงี้ยมันเลยง่ายที่จะแบบเข้ากันได้แบบในทางบทด้วยแล้วก็ในทางชีวิตจริงด้วย อย่าโทษตัวเองดิคุณมันทิ้งคุณมันไม่เห็นค่าคุณ แล้วใครมาเห็นค่าผมอะ ใครไม่เห็นผมเห็นนะ แล้วก็ให้ออกก็เป็นเรื่องที่รอมานานมากที่บอกเราแบบเปิดตัว อยากดูแล้วอยากดูกันแหละแล้วก็มีคนเดี๋ยวพูดถึงว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ดูแล้วก็พอตอนนี้เราเริ่มแบบ เรามาเริ่มถ่ายกันประมาณช่วงต้นปี มกรา ต้นปีของ มกราใกล้จะได้ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่เขารอคอยเพราะว่า เป็นบทบาทใหม่ๆของเตนิว ใช่แล้วก็เป็นแบบซีรีส์คู่ที่แบบเราหายไปนานเราไม่ได้เล่นแบบซีรีส์คู่มานานแล้วครับตั้งแต่เชอรี่แมจิกก็น่าจะ3 ปีแล้วใช่ใช่ ผมเพิ่งเลิกกับแฟน ผมไม่พร้อมจะเริ่มใหม่อะไรตอนนี้คุณ คุณทำใจไปดิแต่ผมทำคะแนนเอง